นิยายเสียงวายเรื่องชั่วโมงพิศวงคืนมรณะภาคยูเอกเขียนโดยคามุอิเคียวหากชื่นชอบผลงานสามารถกดติดตามกดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะคำเตือนนิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรงและพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบและมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้ฟังถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้เรื่องผีที่นำมาเขียนเกิดจากการแต่งเติมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลจริงหรือสถานที่ใดโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังหากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวแนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะตอนที่ 2 แมวจรจัดเวลาล่วงเลยผ่านไปตามปกติวันนี้เป็นวันที่ 2ของการมาเรียนที่โรงเรียนใหม่ยูเอเองยังไม่คุ้นชินกับเพื่อนร่วมห้องคนไหนเลยแม้ว่าบางคนอาจมีทีท่าแปลกๆกับตัวเขาเพราะคงไม่คุ้นเคยกับเด็กที่ย้ายมาใหม่เช่นเขาก็คงแปลกเด็กชั้นม.ต้นที่ย้ายมาในช่วงนี้และชั้นนี้มีน้อยมากๆแถมมาช่วงเวลาที่ยากลำบากด้วยแต่ยูเอตั้งมั่นจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆให้ได้นอกจากริวอิจิอย่างไรก็ขอให้มีเพื่อนและการเรียนราบเรียบเหมือนคนปกติเสียทีแต่เขามีกฎให้กับตัวเองจะไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องที่ไม่สมควรยุ่งอีกเพราะในโลกไม่มีอะไรที่แน่นอนเพราะบนโลกนี้มีอะไรที่ไม่สามารถคาดเดาได้เขาไม่อยากเป็นเหมือนช่วงสมัยนั้นอีกราวกับมีอดีตที่ไม่ค่อยดีนักคุณโคบายาชิเด็กสาวคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาเด็กหนุ่มรู้สึกแปลกใจจึงเงยหน้าสบมองหากจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเธอเป็นเด็กสาวที่ตัวเล็กและมีรอยยิ้มเป็นกันเองมีอะไรหรือซึกิซาวะนานาโกะจากเด็กสาวยิ้มผมสีน้ำตาลตัดสั้นซอยของเธอดูสวยงามและน่ารักในทีคุณซึกิซาวะเขายิ้มทักทายเด็กสาวหลุบสายตาลงมองสมุดของอีกฝ่ายก่อนมองขึ้นศพกับเด็กหนุ่มหน้าตาน่ารักตรงหน้าคุณโคบายาชิยังไม่ส่งการบ้านเลยนะเด็กสาวยิ้มขอโทษที่นะรอเดี๋ยวยูเอะรีบไปเปิดกระเป๋าแล้วหยิบสมุดเล่มบางขึ้นมาเล่มนี้คงเป็นการบ้านเมื่อวันที่อีกฝ่ายต้องรวบรวมส่งยูเอะยิ้มละไมเป็นมิตรให้แก่อีกฝ่ายถ้าคุณซึกิซาวะไม่ทักผมเองก็คงลืมเด็กหนุ่มยิ้มอย่างรู้สึกอายจนนานาโกะแอบอมยิ้มไม่เป็นไรจะมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วเมื่อเด็กสาวได้รับสมุดการบ้านแล้วเธอจึงเดินไปทางอื่นต่อขณะที่เธอเดินผ่านยูเอะนั้นเหมือนได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นเบาๆแว่วลอยมาตามสายลมพร้อมกับกลิ่นสาบของสัตว์สักพักมันก็เจือนจางจากหายไปชวนน่าสงสัยเพราะมันเบาบางมากเกินกว่าที่ยูเอะแยกได้เขาถอนหายใจอาจเพราะคิดมากไปเองบางครั้งยูเอะก็มักจะสัมผัสได้ถึงเสียงที่แว่วดังไม่มีที่มาจากที่ไหนสักแห่งหลังจากมาอยู่ที่เมืองใหม่เขาก็เริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างจากที่ไหนสักแห่งแต่ยูเอะไปได้ไม่กี่ที่เขาไม่กล้าเดินออกนอกเส้นทางและไปคนเดียวเขากลัวใจลอยเดินหลงไปที่ไหนสักที่เหมือนเมื่อสมัยประถมอีกทำให้พวกคุณลุงคุณป้ากังวลอรุณสวัสดิ์ยูเอะริวอิจิเดินเข้ามาทักทายยูเอะพอเห็นอีกฝ่ายมีสีหน้าครุ่นคิดทำให้เด็กหนุ่มถึงกับแสดงสีหน้าสงสัยนอนไม่หลับเหรอเปล่าแค่เขาหันมองริวอิจิพอไม่เห็นสัญญาณอะไรจากอีกฝ่ายเขาก็พ่นลมหายใจอยากจะให้ริวอิจิยืนยันว่าเขาไม่ได้เผชิญกับเรื่องลี้ลับจริงแต่พอเห็นดวงตาสีน้ำตาลคู่นั้นที่มองมาด้วยแววตาที่สดใสจริงใจพร้อมท่าทางซื่อตรงก็พอยืนยันได้ว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะหูแว่วไปเองแค่อะไรแค่คิดว่ายังไม่คุ้นกับที่เรียนใหม่แถโกหกไปบ้างพร้อมรอยยิ้มริวอิจิยิ้มเจือนมองยูเอะก่อนจะกลับไปยังที่นั่งตนเองแล้วคุยกับเพื่อนชาวกลุ่มแก๊งหมอนั่นยังไม่มายังเลยอาจจะเป็นแค่มังนายก็แวะไปหาสิยูเอะได้ยินบทสนทนานั้นเหมือนกำลังถามหาเพื่อนอีกคนของริวอิจิเมื่อวันอีกฝ่ายก็ลาไม่มาอยากรู้จริงๆว่าเป็นคนแบบไหนเห็นริวอิจิพูดถึงบ่อยๆหวังว่าจะได้เป็นเพื่อนกันจากนั้นไม่ว่าจะเดินผ่านหรือเดินเฉียดเข้าใกล้กับซึกิซาวะเขาก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างเดินผ่านไปผ่านมาจากตัวของเด็กสาวแม้มันจะเบาบางก็เถอะแต่ยูเอะก็สามารถสัมผัสได้แม้มันจะเล็กน้อยก็ตามราวกับพลังงานนั้นมันบริสุทธิ์และเบาหากได้แต่ต้องเป็นอันได้สลายไปแน่ยูเอะจึงเก็บความสงสัยอีกแล้วเด็กหนุ่มพึมพำขึ้นมาอย่างแผ่วเบามีอะไรหรือริวอิจิถามเด็กหนุ่มร่างบางที่เดินอยู่ข้างๆมาด้วยกันเห็นยูเอะเอาแต่จ้องมองเพื่อนร่วมชั้นอย่างสงสัยเสียงกระดิ่งกับกลิ่นสาบสัตว์ที่ลอยมาจากตัวของคุณซึกิซาวะ
ริวอิจิได้ยินถึงกับมีสีหน้างงๆกับคำพูดของอีกฝ่าย ไหนทำไมฉันไม่เห็นได้ยินไม่ได้กลิ่นอะไรเลยมะไม่มีอะไรสงสัยผมจะคิดไปเองริวอิจิมองยูเอะอย่างสงสัยแม้เขาจะรู้ว่าตอนเด็กๆยูเอะจะเคยเห็นเรื่องแปลกๆแต่เมื่อเติบโตขึ้นสิ่งเหล่านั้นอาจจางหายไปตามกาลเวลาเหมือนกับเขาตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วก็ได้ที่เขาไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆอะไรเลยในตาของยูเอะเริ่มเปลี่ยนสีแม้มันจะแค่แวบเดียวก็เถอะในตาสีม่วงแดงนั้นต่อให้มันจะเบาบางมาเพียงครู่เดียวก็เถอะแต่นั้นสร้างความรู้สึกพิลึกให้ริวอิจิไม่น้อยความรู้สึกเดิมที่เคยจางหายไปแล้วคราวนั้นกลับมาปะทุขึ้นอีกยูเอะนายมองเห็นอะไรงั้นเหรอริวอิจิเอ่ยถามอย่างอยากรู้เขามีความรู้สึกสังหรณ์ใจเปล่าผมมองไม่เห็นหรอกแต่แค่สัมผัสได้เท่านั้นสัมผัสได้เห็นริวอิจิยังคงถามเขาต่ออย่างสงสัยงุนงงยูเอะก็ตอบได้ไม่ชัดเจนว่าคืออะไรอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้เห็นดวงตาของริวอิจิเปลี่ยนไปไม่มีหรอกผมแค่รู้สึกแปลกเท่านั้นริวอิจิมองตามหลังยูเอะที่เดินเข้าห้องไปเขานึกถึงคำพูดของเด็กหนุ่มเสียงกระดิ่งกับกลิ่นสาบสัตว์คิดได้ดังนั้นร่างสูงจึงตรงไปยังเด็กสาวผู้ที่ถูกกล่าวว่าจากยูเอะนี่สึกิซาวะเด็กสาวหยุดเดินเธอหันมายังเจ้าของเสียงที่เรียกตอนนี้เธอกำลังหอบเอกสารเพื่อที่จะไปไว้ที่โต๊ะของอาจารย์กับเพื่อนสาวอีกคนของเธอมีอะไรหรือยามางิชิคุงบ้านเธอได้เลี้ยงสัตว์บ้างหรือเปล่าใช่จะตอนนี้ฉันเลี้ยงแมวนาโกะตอบทันทีแต่ก็แปลกใจอยู่บ้างว่าทำไมจู่ๆยามางิชิก็เข้ามาถามเธอปกติแม้จะอยู่ห้องเดียวกันก็ไม่ค่อยได้คุยกันอีกทั้งอีกฝ่ายยังเป็นแฟนกับซากุระจังอีกเธอเลยค่อนข้างกังวลกลัวซากุระจะมองเธอไม่ดีก็เพราะยามางิชิริวอิจิคนนี้หน้าตาคมหล่อใช้ได้คนหนึ่งหรือจะเรียกว่าก่อนหน้านั้นฮอตมากงั้นเหรอมิน่าละหมอนั่นถึงบอกว่าได้กลิ่นสาบของสัตว์เด็กหนุ่มพึมพำตัวของฉันมีกลิ่นสาบแมวเหรอถูกทักมาแบบนี้ทำเอาเด็กสาวตกใจนาโกะหันมาดมเสื้อของตัวเองก่อนทำหน้างงก็ไม่มีกลิ่นแปลกปลอมอะไรนอกจากกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เธอใช้ตอนซักชุดนักเรียนไม่เห็นจะได้กลิ่นอะไรเลยไม่มีอะไรขอบใจนะที่ตอบคำถามริวอิจิรีบบอกเขากลัวว่าอีกฝ่ายจะคิดว่าเขาแกล้งหลอกแน่ๆเลยรีบขอตัววิ่งออกไปนาโกะเหมือนจะคิดว่าอีกฝ่ายมาพูดแกล้งเธอก็ได้ให้ตายสิเราไปกันเถอะซาเอะเด็กสาวหันไปบอกเพื่อนข้างๆที่มีใบหน้าอิดโรยเหมือนคนอดหลับอดนอนทั้งสองจึงเดินจากไปพร้อมกับถกเถียงเรื่องกลิ่นสาบที่ริวอิจิมาทักเพราะแม้ซาเอะจะดมก็บอกว่าไม่มีกลิ่นสาบอะไรเลยเหมือนกันอะไรกันแล้วหมอนั่นเอาอะไรมาพูดกันนะริวอิจิบ่นกับตัวเองก่อนที่จะเดินเข้าห้องเรียนแล้วถ้าหากเรื่องที่ยูเอะคิดเป็นจริงขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะร่างสูงได้แต่คิดในใจพร้อมกับเฝ้ามองร่างบางอยู่ห่างๆยูเอะสัมผัสได้ว่าถูกมองจึงหันไปสบตากับเพื่อนของตนเองอดสงสัยไม่ได้ว่าอีกฝ่ายจ้องมองเขาทำไมดวงตาสีดำคลับแววสวยรีลงก่อนจะหันกลับมาเท้าคางดังเดิมแอบคิดคนเดียวในใจว่าเขาจะคิดมากไปเองแต่ร่องรอยเบาบางจนไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่ามีบางอย่างติดตามคนที่ชื่อสึกิซาวะนาโกะคนนั้นจริงอาจจะไม่ใช่จิตที่เลวร้ายหรืออาจจะอยากสื่อกับเด็กสาววิญญาณดวงเล็กที่ยูเอะเรียนรู้มาน้อยมากที่เขาจะเจอจิตบริสุทธิ์ที่ล่องลอยเคว้งคว้างตามติดมนุษย์คนหนึ่งนานๆแต่มันอาจจะไม่เลวร้ายนักสักพักอาจจะหายไปเองโดยที่เขาไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวให้มากก็ได้ช่วงพักเที่ยงวันนี้ริวอิจิก็ยังชวนยูเอะลงไปหาอะไรกินที่โรงอาหารเหมือนเดิมราวกับยังคงทำหน้าที่เป็นไกด์นำทางคอยแนะนำสถานที่ต่างๆให้ยูเอะเหมือนทำให้ริวอิจิแยกทานข้าวกับชาวกลุ่มแก๊งของตนเองริวอิจิฟังนะซากุระเด็กสาวที่ชอบมัดทรงผมแก่น่ารักเอ่ยกับแฟนตัวเองด้วยสีหน้าน้อยใจจ้าฟังอยู่ริวอิจิที่เท้าคางพลางถอนหายใจเขากำลังทานข้าวแกงกะหรี่คัตสึด้งหมูกับยูเอะต้องเงยมองแฟนสาวที่ถือข้าวกล่องพกลงมาทานด้วยกับตนเองเมื่อวานพาโคบายาชิกลับด้วยไม่เห็นชวนฉันเลยเธอบ่นอุบหน้าน้อยใจนักพร้อมทำสีหน้าดุจวิญญาณร้ายจะอาละวาดใส่ริวอิจิยูเอะมองความน่ารักของคนทั้งคู่อดหัวเราะเล็กๆไม่ได้เอ็นดูคนทั้งคู่จริงๆตั้งแต่เกิดมาจนอายุเท่านี้ยูเอะเองก็ไม่เคยสัมผัสการมีแฟนมาก่อนเด็กผู้หญิงจะว่าไปก็น่ารักแต่ยูเอะเข้าใจตัวเองดีว่าหน้าตาแบบเขาดึงดูดผู้ชายมามากกว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีเด็กผู้หญิงเลยเขาหวนคิดสมัยประถมว่ามีเด็กผู้หญิงมาสารภาพแต่น่าเสียดายที่เธอตายไปแล้ว
เขาเคยแต่ถูกผีมาสารภาพรักมันก็เป็นประสบการณ์บอกเล่าให้ใครฟังไม่ได้แต่พอเห็นริวอิจิกับแฟนสาวของเขาแล้วก็อยากอวยพรทั้งคู่ให้คบกันไปนานๆริวอิจิแอบเหลือบมองมายังยูเอะด้วยสีหน้าลำบากใจดูก็เขินเล็กน้อยราวกับว่าไม่อยากให้ยูเอะคิดมากกับสิ่งที่เกิดตรงนี้ยูเอะไม่ได้มีความรู้สึกไม่สบายใจเขายังทานข้าวของตนเองต่อพร้อมกับได้ชิมข้าวกล่องของซากุระด้วยขอเรียกว่ายูเอะได้ไหมจู่ๆซากุระก็มาขอเรียกชื่อจริงยูเอะเห็นว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรจึงพยักหน้าอนุญาตซากุระยิ้มสดใสเป็นรอยยิ้มของเด็กสาวที่พกความมั่นใจและเอาแต่ใจตัวเองเธอไม่ใช่เด็กสาวที่ดูอ่อนแอเหมาะกับริวอิจิจริงๆงั้นยูเอะเรียกฉันว่าซากุระได้นะซากุระจังยูเอะเรียกชื่อเธอจริงๆซากุระใบหน้าแดงระเรื่อดูท่าทางเขินและดีใจแต่ริวอิจิกับขมวดคิ้วสีหน้าไม่พอใจทำให้ซากุระหันมามองค้อนอีกฝ่ายพร้อมใบหน้ายู่หึงล่ะสิซากุระกล่าวริวอิจิสะอึกใช่เขาหึงแต่ไม่ได้หึงเธอยายซากุระหึงยูเอะต่างหากพูดออกมาได้ริวอิจิก็คงจะเอ่ยคำนี้ออกมาตรงๆงั้นวันนี้เป็นการขอโทษให้ฉันกลับบ้านด้วยกันกับฉันด้วยล่ะซากุระบอกกับริวอิจิเพิ่งจะนึกได้ว่าตอนนี้เขากับซากุระกำลังคบกันเป็นแฟนอยู่หลังจากเจอยูเอะทำเอาเขาปั่นป่วนจนเกือบลืมนึกไปเลยอย่างไรความรู้สึกที่มีต่อยูเอะอาจจะเพราะไม่เจอกันนานเลยทำให้เขารู้สึกดีที่เจออีกฝ่ายมากไปหน่อยจนรู้สึกชอบยูเอะเอามากๆได้หลังเลิกเรียนกลับบ้านด้วยกันริวอิจิจึงตอบรับข้อเสนอของเด็กสาวอดไม่ได้ที่จะมองยูเอะราวกับหวังว่ายูเอะจะมีปฏิกิริยาอะไรที่ให้เขาพอคาดหวังบ้างแต่ใบหน้าสวยน่ารักกลับยิ้มเอ็นดูอย่างเป็นธรรมชาติให้พวกเขาแทนริวอิจิผิดหวังกับสีหน้าของอีกฝ่ายเอามากๆแต่ว่าความรู้สึกอยากปกป้องยูเอะนั้นสำหรับเขาคือความรู้สึกที่แท้จริงเกิดขึ้นจริงๆนั่นจึงทำให้ริวอิจิคิดเสมอว่าเขาอาจจะชอบเพื่อนสนิทคนนี้แล้วเสียงนาฬิกาโรงเรียนดังขึ้นก้องกังวานบ่งบอกถึงเวลาเลิกเรียนแล้วทุกคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านเช่นปกติริวอิจิเองก็ให้สัญญากับซากุระแล้วว่าจะกลับด้วยกันวันนี้จึงปล่อยให้ยูเอะเดินทางกลับบ้านคนเดียวพรุ่งนี้เจอกันริวอิจิบอกกับยูเอะด้วยสีหน้าอ่อนโยนเขาหันมาทางซากุระที่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มองแฟนหนุ่มตัวเองราวกับจะแซวจนริวอิจิชักหน้ามุ้ยแก้เขินดันไหล่แฟนสาวตัวเองให้เดินไปแล้วเจอกันริวจังซากุระจังยูเอะยืนส่งคนทั้งคู่ที่หน้าประตูโรงเรียนที่มีผู้คนเดินออกประตูภายในโรงเรียนยังมีผู้อื่นที่ทำกิจกรรมชมรมอยู่ทำให้ภายในบริเวณโรงเรียนยังดูมีชีวิตชีวาระหว่างทางที่ยูเอะเดินกลับบ้านอาจเพราะเขาจมดิ่งกับความคิดของตนเองนานไปพอรู้ตัวเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเดินผ่านหน้าเขาไปอย่างรวดเร็วเด็กหนุ่มตกใจชั่ววูบแต่เขาก็ข่มอาการนั้นให้หายไปเสียงกระดิ่งดังก้องกังวานไปตามทางเดินที่เงียบสงบกลิ่นสาบสัตว์ลอยมาจนฉุนเขาเริ่มสังเกตรอบๆตัวอย่างรวดเร็วจนเอะใจนี่มันไม่ใช่เส้นทางที่เขาเดินกลับบ้านนี่เสียงกระดิ่งดังผ่านหน้าของยูเอะเหมือนกับตัวของเขาหนักอึ้งตัวแข็งดั่งต้องมนต์สะกดเบื้องหน้าของเขาคือร่างเสือขนาดใหญ่ไม่ใช่เหมือนเสือต่างหากดวงตาของมันแดงกล่ำมองมายังเด็กหนุ่มอย่างน่ากลัวมันส่งเสียงดังแสบแก้วหูควันสีขาวลอยออกมาจากตัวของมันอย่างเห็นได้ชัดเหมือนดั่งพลังงานแสงบรรยากาศโดยรอบเย็นเฉียบอย่างน่าใจหายต้องการอะไรเด็กหนุ่มเอ่ยในใจแต่ดูถ้ามันจะไม่ได้ผลร่างที่มีขนาดใหญ่ค่อยๆเดินมาทางเขาอย่างช้าๆเด็กหนุ่มไม่สามารถเคลื่อนไหวตัวเองได้เขาได้แต่ยืนนิ่งรอชะตากรรมที่หวาดหวั่นยูเอะเริ่มตั้งสติของตนเขาหลับตาลงเพื่อรวบรวมสมาธิจากสัญชาตญาณเขาไม่เคยเจอสิ่งเร้นลับแต่ทว่าไม่คุ้นเคยเสียทีกับการที่ต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นสิ่งลี้ลับเหล่านี้ไม่อาจคาดเดาความคิดได้และนั่นเป็นสิ่งที่ยูเอะต้องตั้งสติเมื่อสายลมขนาดใหญ่โหมใส่ร่างบางอย่างรวดเร็วเหมือนกับร่างของสิ่งนั้นได้วิ่งผ่านร่างเขาไปความทรงจำของสิ่งบางอย่างไหลเวียนชวนหน้าคลื่นไส้เสียงกระดิ่งดังเป็นทำนองพร้อมกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของหญิงสาวความสุขที่ดูเอ่อล้นเพียงชั่ววูบกลับกลายเป็นความหมองเศร้าและแสนเจ็บปวดลมหายใจที่มีอยู่ดูเหมือนจะเบาบางไปทุกทีมันจูเสียงหวานยังคงก้องในหูพร้อมกับแสงสว่างที่แสบตาโคบายาชิสติของเด็กหนุ่มค่อยๆคืนกลับมาอีกครั้งดวงตากระพริบถี่ขึ้นก่อนลืมตามองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณโคบายาชิร่างของเด็กสาวร่างเล็กเรือนผมสีน้ำตาลตัดสั้นปรากฏตรงหน้าคุณสึกิซาวะยูเอะอย่างงุนงงใบหน้าเรียวกลมมนมีเม็ดเหงื่อไหลซึมออกมา
การเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นเหมือนดูดพลังงานชีวิตไปมากมายเป็นอะไรหรือเปล่าคะแล้วทำไมคุณโคบายาชิมาทำอะไรอยู่แถวนี้เด็กสาวมองคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าอย่างงุนงงก่อนที่เด็กหนุ่มจะเหลียวมองรอบๆจุดที่เขายืนอยู่บริเวณนี้เขาไม่คุ้นเคยเลยนี่คิดจนใจลอยเดินออกเส้นทางกันเลยเหรอพะผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงยังนึกไม่ออกเลยยูเอะไปตามความจริงตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นชั่ววูบเมื่อกี้ทำให้สมองของยูเอะเบลอๆเขาเองก็ตอบไม่ได้ราวกับใจยังไม่กลับมาทั้งหมดอ้าวแล้วกันนาโกะขมวดคิ้วอย่างงุนงงกับคำตอบของนักเรียนใหม่แต่เธอเห็นอาการผิดปกติของคนตรงหน้าก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ได้โกหกตนเพื่อหลีกเลี่ยงความอึดอัดใจที่เกิดขึ้นยูเอะจึงรีบถามเด็กสาวออกไปบ้างแล้วคุณสึกิซาวะล่ะมาทำอะไรอยู่แถวนี้เด็กสาวยิ้มเล็กน้อยเมื่อถูกเด็กหนุ่มถามนี่เป็นเส้นทางที่ฉันเดินกลับบ้านบ่อยๆน่ายูเอะพยักหน้ารับเด็กหนุ่มฉุดคิดเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาเมื่อครู่ราวกับว่าเหตุการณ์เมื่อครู่ที่เกิดกับตนและสิ่งที่เขารับรู้เมื่อตอนเช้าเกี่ยวข้องกับสึกิซาวะนาโกะคนนี้อย่างแน่นอนคุณสึกิซาวะครับขอถามหน่อยคุณผ่านที่นี่ประจำเคยเห็นอะไรบ้างไหมครับไม่หนีจะมีก็แต่พวกหมาและแมวจรจัดเธอชอบสัตว์และบางครั้งก็จะนำอาหารมาให้พวกแมวจรจัดแถวนี้บ้างรวมถึงสุนัขจรที่ผ่านมาแต่ส่วนใหญ่มักเป็นแมวมากกว่าที่เธอเจอที่บ้านเธอเองก็เลี้ยงแมวเหมือนกันแมวจรจัดยูเอ็ดคิดไม่ได้ว่าเจ้าเสือตัวใหญ่ที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขานั้นเหมือนเสือแต่ไม่ใช่เสือคงเป็นแมวลายเสือแล้วคุณเจอแมวที่มีลายเสือสีส้มบ้างไหมครับนาโกะคิดเหมือนเธอจะนึกออกทันทีมีแมวตัวหนึ่งสีส้มลายเสือถูกทำร้ายจนตายฉันเลยสร้างสุสานไว้ให้มันทางนั้นน่ะเธอว่าพลางชี้ไปยังสวนเล็กที่สร้างเป็นจุดพักผ่อนของคนแถวนี้เดิมมันก็เป็นสถานที่เก่าแก่พื้นที่ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีเจ้าของก็ที่ของหลวงไปทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินไปยังสวนที่ว่าเด็กสาวชี้ไปยังพุ่มไม้ที่มีเศษไม้ปักลงตรงกองดินกองหนึ่งเด็กหนุ่มมองไปยังหลุมคล้ายกับมีก้อนพลังงานบางอย่างวงเวียนตรงนั้นกลิ่นสาบสัตว์ที่เคยได้กลิ่นอาจจะเป็นกลิ่นสาบศพของแมวตัวนี้แน่ๆหรือว่าสิ่งที่เราเห็นอาจเป็นเพราะแมวตัวนี้คุณสึกิซาวะเจ้าแมวตัวนั้นมีอะไรติดมาด้วยหรือเปล่าสาเหตุที่เขาถามเพราะรู้สึกว่ามันต้องมีสิ่งของสำคัญติดตัวมันอยู่แน่ๆตอนถูกฝังจิตคงหวนคิดว่าสิ่งนั้นจะเป็นของสำคัญของเจ้าแมวตัวนี้เด็กสาวลังเลที่จะตอบราวกับว่าไม่แน่ใจว่าไงครับก็มีนะเป็นปลอกคอฉันเห็นมันสวยดีก็เลยเอาไปให้แมวที่บ้านใส่เธอกล่าวอย่างรู้สึกผิดเพราะว่าไปหยิบของแมวที่ตายมาใส่ให้แมวที่บ้านตัวเองเธอมองยูเอะอย่างสำนึกยูเอะเพียงถอนหายใจก่อนจะถามอีกฝ่ายงั้นก็อยู่กับแมวที่บ้านเปล่าหรอกอยู่กับฉันเองตอนนั้นแมวที่บ้านไม่ยอมใส่แถมยังขู่ใส่ฉันอีกด้วยฉันก็เลยเก็บมันไว้ในกระเป๋าราวกับได้รับการเฉลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารับรู้คงเป็นวิญญาณของแมวที่ตามติดสิ่งของตนเองตามสึกิซาวะนาโกะไปทุกที่เพราะมีปลอกคอของมันอยู่มันอาจอยากจะสื่อให้คนที่สัมผัสได้รับรู้ตัวตนและการที่ได้มาพบกับสึกิซาวะนาโกะที่นี่ราวกับไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคงเป็นความตั้งใจของแมวตัวนั้นที่ทำให้เขามาที่นี่ยิ่งใกล้สถานที่ที่มันถูกฝังก็ยิ่งมีพลังงานมากอาจเพราะที่โรงเรียนพลังงานน้อยและบริสุทธิ์วิญญาณเจ้าที่ทางโรงเรียนจึงยอมให้เข้าไม่แน่ที่เข้าไปได้เพราะสึกิซาวะเป็นคนนำเข้าได้เด็กสาวรีบนำมันออกมาจากกระเป๋าจู่ๆเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นก้องแม้ในมือของเด็กสาวจะมีกระดิ่งจากปลอกคอดังเบาๆแต่เสียงนั้นทำเอาทั้งสองสะดุ้งด้วยความตกใจเพราะมาจากที่อื่นแม้แต่นาโกะยังได้ยินเด็กหนุ่มจึงรีบนำปลอกคอมาตรวจดูและสังเกตเห็นใต้ปลอกคอมีเศษกระดาษแนบไว้ยูเอะจึงค่อยๆแกะมันออกมาเปิดอ่านมันจูบ้านเลขที่ XXX หมู่ X ถนน XXXเด็กหนุ่มนึกใจมันจูคือชื่อของแมวตัวนั้นมีอะไรหรือคะเด็กสาวถามเพื่อนหนุ่มที่ยืนเงียบเหมือนอีกฝ่ายมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างปิดบังเธออยู่ยูเอะถูกจ้องมองเช่นนั้นจึงยิ้มเล็กน้อยก่อนจะยื่นแผ่นกระดาษให้เด็กสาวไม่ทราบว่าคุณรู้จักแถวนี้ไหมเธอรับแผ่นกระดาษยับยุยี่แต่ตัวหนังสือที่เขียนอยู่ในนั้นก็พอให้เธออ่านได้ชัดว่าชื่อที่อยู่นี้น่าจะอยู่ตรงไหนก่อนพยักหน้าตอบฉันรู้จักถนนและเส้นทางนี้ดีค่ะอีก3 ซอยถัดไปก็เป็นเขตที่อยู่ที่นี่แล้วหรือว่าแมวตัวนี้เธอมีสีหน้าสลดเดิมนึกว่าเป็นแมวซอยนี้เสียอีกอาจจะถูกรถชนตายแล้วบาดเจ็บจนมานอนสิ้นชีวิตจนบังเอิญสึกิซาวะนาโกะผ่านทางมาเห็นแล้วเกิดสงสารความใจดีของเธอเหมือนแรงดึงดูดให้จิตสุดท้ายของมันติดตามนาโกะไปทุกที่
ราวกับหวังว่าเธอจะรับรู้แล้วช่วยเหลือมันแต่ช่างโชคร้ายนักที่เธอไม่เห็นแต่ยูเอะเริ่มเข้าใจว่านี้อาจเป็นชะตากรรมของเขาที่เขามาอยู่ตรงจุดนี้ใช่ครับมันคงหลงทางกลับบ้านไม่ถูกเลยมาเจอชะตากรรมแบบนี้เด็กหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงเศร้าและเห็นใจแมวเจ้าแมวตัวนั้นคงอยากให้เขาช่วยและคงอยากให้พากลับบ้านแน่ๆโทษน่าสงสารแล้วเราควรทำยังไงต่อดีคะนานาโกะเอ่ยถามยูเอะคราวนี้เธอคิดว่าอาจจะต้องตามหาเจ้าของมันแล้วไปบอกเรื่องน่าเศร้านี้เพื่อไม่ให้เจ้าของมันรอคอยและตามหาเรื่องนั้นผมมีบางอย่างจะเล่าให้ฟังครับจู่ๆยูเอะก็ตัดสินใจบางอย่างเขาไม่รู้ว่านานาโกะจะเชื่อเขาหรือเปล่าเด็กสาวนิ่งเงียบยูเอะจึงตัดสินใจเล่าเรื่องบางอย่างให้เธอได้รับรู้ตอนแรกเธอมีสีหน้าตกใจอย่างมากเมื่อได้ยินแต่เธอก็ค่อยๆยอมรับมันแม้จะมีความรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้างเธอไม่คิดว่ายูเอะจะมีสัมผัสทางด้านนี้เพราะเขามีจึงทำให้เธอสืบจนมารับรู้ว่าแมวที่เธอบังเอิญผ่านมาเจอแล้วฝังศพให้จะยังคงมีความปรารถนาบางอย่างเป็นอย่างนั้นเองหรือคามิน่าลายามางิชิคุงถึงพูดแบบนั้นกับฉันหลังจากฟังทุกสิ่งทุกอย่างจากยูเอะเธอก็อดนึกถึงคำพูดของริวอิจิที่เข้ามาถามเธอก่อนหน้านั้นไม่ได้ยูเอะเลิกคิ้วขึ้นอย่างสงสัยเมื่อได้ยินริวจังริวอิจิพูดอะไรบ้างครับก็ถามว่าที่บ้านเลี้ยงสัตว์บ้างไหมแล้วก็มีหน้าถึงมีกลิ่นสาบสัตว์ตอนแรกที่ได้ยินว่ามีกลิ่นสาบของสัตว์ฉันรู้สึกโมโหมากเลยนานาโกะทำท่าโมโหจริงๆในน้ำเสียงที่ออกมาแต่แล้วก็กลับยิ้มราวกับเป็นเรื่องตลกขบขันกับเรื่องราวที่ผ่านมาขอโทษแทนริวอิจิด้วยนะที่เสียมารยาทแบบนั้นยูเอะไม่นึกเลยว่าริวอิจิจะมุทะลุทำอะไรแบบนั้นลงไปจริงๆเขาออกจะเขินอายแทนริวอิจินานาโกะสายหน้าเล็กน้อยไม่เป็นไรหรอกเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วฉันว่าเรารีบไปบ้านตามที่อยู่นี้เถอะเจ้าของปลอกคอนี้คงอยากจะกลับไปหาเจ้านายของมันครับยูเอะกลับมาเห็นด้วยกับเด็กสาวและเขาก็คงต้องขอพึ่งพาให้อีกฝ่ายเป็นคนนำทางทั้งคู่จึงรีบออกตามหาก่อนที่พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าตอนนี้แสงดวงตะวันเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมเสียงนกร้องเรียกกันกลับรังกว่าพวกเขาจะเดินตามหาบ้านที่มีเลขที่นี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะซอยนี้เหมือนจะไม่มีคนปรากฏอาจเพราะไปทำงานนอกบ้านอาจเพราะไม่อยู่ทำให้พวกเขาทั้งสองต้องค้นหาด้วยตัวเองและในที่สุดทั้งคู่จึงมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้มีพื้นที่กว้างบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิดที่เจ้าของบ้านปลูกไว้ดูก็รู้ว่าเป็นคนรักการปลูกดอกไม้รั้วบ้านเป็นรั้วไม้พุ่งเตี้ยใช้ไม้ไผ่แซมสลับราวกับทำไว้เพื่อให้ต้นไม้บางชนิดได้ไต่เลื่อยพวกเขามองเข้าไปเห็นสวนหน้าบ้านและราวตากผ้าที่ยังเก็บไม่หมดทำให้รู้สึกว่ามีคนอยู่และกำลังยุ่งอยู่ภายในบ้านที่นี่แน่ๆยูเอะเทียบกระดาษกับบ้านเลขที่มันตรงตามที่อยู่ชัดเจนเขามองหน้านานาโกะและนานาโกะมองหน้าเขาราวกับว่ามั่นใจแล้วซึกิซาวะกดกริ่งมันดังประมาณ3 ครั้งก่อนที่ประตูบ้านจะถูกเปิดออกทำให้นานาโกะยกมือออกไม่นานนักก็มีหญิงสาวเดินออกมาเธอมองพวกเขาอย่างงุนงงและคนแปลกใจที่มีเด็กมัธยมต้น2 คนมาปรากฏที่หน้าบ้านของเธอมีอะไรให้น้าช่วยหรือจ๊ะเจ้าของบ้านกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่ใต้ตาของเธอก็สายตาแววหม่นยูเอะยิ้มรอยยิ้มของเขาน่ามองเอามากๆทำให้เจ้าของบ้านมองแล้วรู้สึกผ่อนคลายอย่างน่าประหลาดไม่ทราบว่าที่นี่เลี้ยงแมวสีน้ำตาลออกส้มลายเสือบ้างไหมครับยูเอะเปิดปากพูดทันทียามนี้เขารู้สึกว่าวิญญาณของแมวตัวนั้นเดินตามพวกเขามาตลอดแต่ยูเอะไม่ได้บอกเพื่อนสาวกลัวว่าเธอจะกลัวจึงทำเป็นมองไม่เห็นยามนี้พวกเขายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเจ้าแมวที่เดินตามในร่างที่สีขาวเริ่มปรากฏเป็นร่างโปร่งใสราวแก้วมันนั่งสะบัดกังอยู่ข้างๆพวกเขาเงยหน้ามองหญิงสาวที่เดินออกมาคุยแต่ยังไม่ได้เปิดรั้วบ้านให้พวกเขาฉันเคยเลี้ยงแต่ตอนนี้มันได้หายไปแล้วหายไปตั้งนานแล้วพวกเธอเจอมันเหรอหญิงสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงปลงๆใบหน้ายามที่เธอถึงแมวของเธอดูเศร้าส้อยอย่างเห็นได้ชัดแต่เธอก็ราวกับมีความหวังขึ้นมาหวังว่าจะมีคนเจอแล้วพากลับมาเธอจึงเปิดประตูรั้วราวกับจะได้เห็นมันวิญญาณแมวที่นั่งอยู่ลุกขึ้นเมื่อเห็นบานประตูเปิดออกแต่มันยังเข้าไปไม่ได้แต่เดินไปเดินมาอยากจะเข้าไปเสียงกระดิ่งดังแว่วเบาแผ่วมีเพียงยูเอะที่ได้ยินเสียงนี้คนเดียวแต่นานาโกะถึงแม้จะมองไม่เห็นแต่เธอรู้สึกว่ามีอะไรเย็นๆผ่านไปผ่านมาใต้เท้าชื่อมันจูใช่ไหมครับหญิงสาวมองตาโตเมื่อได้ยินที่เด็กหนุ่มหน้าหวานถึงชื่อแมวของเธอขอบตาเธอเริ่มร้อนขึ้นมาเมื่อไม่เห็นแมวเธอก็เริ่มลังเลใช่ตอนนี้มันเป็นอย่างไรแล้ว
เด็กหนุ่มสาวทั้งสองมองหน้ากันอึกอักเล็กน้อยนานาโกะตอนแรกจะเป็นคนเอ่ยแต่เมื่อเห็นสีหน้าของเจ้าของมันจูเธอรู้สึกจุกแปลกๆจึงสะกิดยูเอะเข้าใจทันทีเขาจึงเป็นฝ่ายออกหน้านี่ครับยูเอะยื่นปลอกคอที่มีกระดิ่งให้หญิงสาวเจ้าของบ้านรับมันไปด้วยสีหน้าเดี๋ยวซีดเดี๋ยวขาวบ่งบอกไม่ได้ว่ากำลังรู้สึกอย่างไรขอโทษนะครับมันจูตายเสียแล้วหญิงสาวได้ยินแต่เธอก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนน้ำตาจะไหลรินเธอคาดเดาได้แล้วว่ามันคงไม่อยู่แล้วมันหายจากบ้านไปนาน2 อาทิตย์ตอนนี้ติดป้ายตามหาก็ไม่พบคงไปเป็นแมวจรจัดที่ไหนสักแห่งเจ้าแมวที่เดินวงเวียนก่อนหน้านั้นจู่ๆก็ฟุบพรวดเข้าไปภายในบ้านของหญิงสาวทันทีมันส่งเสียงราวกับดีใจที่ได้กลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวพลุบเดี๋ยวโผล่ราวกับคิดถึงขอบคุณพวกเธอมากนะที่เอามาให้ฉันน่ะทำใจนานแล้วตั้งแต่มันหายไปเมื่อสิ้นเสียงเอ่ยของหญิงสาวเสียงกระดิ่งที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงร้องของแมวซึกิซาวะหลบข้างหลังของยูเอะอย่างหวาดหวาดแต่ยูเอะกลับยิ้มเพราะเขารู้ว่าเจ้าแมวตัวนั้นมีความสุขมากที่ได้กลับมาอยู่กับเจ้าของมันเขาหันมาปลอบเด็กสาวไม่ต้องกลัวมันคงขอบคุณที่พามันกลับบ้านเขายิ้มอ่อนโยนทั้ง3ที่อยู่ตรงนั้นได้ยินไปพร้อมกันหญิงสาวเจ้าของบ้านไม่ได้กลัวแต่เธอคุ้นเคยกับเสียงของแมวตัวเองและเธอรับรู้ได้ว่ามันกลับมาแล้วหญิงสาวเจ้าของบ้านมองปลอกคอที่เธอซื้อให้มันจูคราวนี้จากความเศร้าส้อยแปรเปลี่ยนไปยิ้มอย่างโล่งอกยินดีต้อนรับกลับบ้านนะมันจูเดิมเจ้าของบ้านได้ชวนให้ยูเอะและนานาโกะเข้าไปดื่มน้ำชาและดูรูปของมันจูแต่ทั้งสองปฏิเสธและลาหญิงสาวเจ้าของแมวแล้วเดินทางกลับยามนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วยูเอะนั่งนิ่งภายในบ้านของเพื่อนสาวซึกิซาวะนานาโกะเหตุเพราะว่าเขากลับบ้านของตัวเองไม่ถูกแล้วเพื่อนสาวก็ไม่รู้เส้นทางไปบ้านอีกฝ่ายเช่นกันถึงเธอรู้แต่เธอไปส่งยูเอะไม่ได้ดึกมาก2 หนุ่มสาวไปตามลำพังคงดูไม่ดีดังนั้นจึงได้โทรศัพท์ตามยามางิชิริวอิจิผู้ซึ่งรู้จักเส้นทางในเมืองเป็นอย่างดีไม่เป็นไรเดี๋ยวยามางิชิคุงก็คงใกล้จะมาถึงแล้วล่ะซึกิซาวะนั่งลงข้างๆยูเอะตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ระเบียงห้องนั่งเล่นยากันยุงถูกจุดไว้ไล่แมลงและครอบครัวของนานาโกะเองก็ยังนั่งดูโทรทัศน์ไม่ไกลตอนที่นานาโกะพาเพื่อนผู้ชายแปลกหน้ามาที่บ้านครอบครัวของเธอต่างตกใจในรูปโฉมของยูเอะเอามากๆเป็นเด็กหนุ่มใบหน้าสวยน่ารักและน่ามองคุณแม่แซวลูกสาวทันทีแต่นานาโกะปฏิเสธบอกว่านี้เป็นนักเรียนใหม่ที่ห้องของเธอเพราะมีเรื่องไม่คาดคิดเธอจึงพาเขากลับบ้านก่อนตอนแรกพ่อของนานาโกะจะไปส่งแต่ยูเอะเกรงใจผู้ใหญ่ทำให้นานาโกะโทรตามริวอิจิมาเพราะเธอมีเบอร์ของเพื่อนร่วมชั้นทั้งหมดทำให้ยูเอะนั่งรอริวอิจิมารับเจ้าตัวแอบเกรงใจที่มารบกวนเสียด้วยซ้ำนี่โคบายาชิคุงนานาโกะเริ่มเรียกยูเอะสนิทสนมขึ้นจากเรื่องราวที่ผ่านมาทำให้พวกเขารู้สึกสนิทขึ้นมาเริ่มผ่อนคลายและพูดคุยกันได้ในฐานะเพื่อนร่วมชั้นอะไรครับยูเอะเอียงใบหน้ามองเธออย่างสงสัยฉันขอเรียกเธออย่างนี้ได้ไหมแล้วก็เรียกฉันว่าซึกิซาวะเฉยๆก็ได้ไม่ต้องมีคุณหรอกนะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอยูเอะคิดว่าเรื่องอะไรเขาคิดว่าอีกฝ่ายคงอยากให้เขาเรียกนานาโกะด้วยแน่ๆแต่เพราะยังไม่สนิทกันมากเลยขอให้เรียกแค่นี้ได้สิครับซึกิซาวะเด็กสาวยิ้มก่อนจะลุกขึ้นเมื่อได้ยินเสียงกดกระดิ่งเรียกที่หน้าบ้านเธอรู้แล้วว่ายามางิชิคงมารับยูเอะแล้วเดี๋ยวหนูไปเปิดเองค่ะเธอบอกคนในครอบครัวยูเอะเองก็ลุกขึ้นมาบ้างยูเอะอยู่ไหนเมื่อเปิดประตูหน้าบ้านคำแรกของริวอิจิก็กล่าวถามหายูเอะทันทีนานาโกะยิ้มขำเพราะยูเอะเดินตามเธอมาอยู่แล้วจึงเรียกไม่ยากเธอเปิดประตูแล้วเบี่ยงตัวหลบให้เพื่อนชายที่ตามมาไปสวมรองเท้าอยู่นี่จ้ายูเอะยิ้มขำเล็กน้อยเขาสวมรองเท้าเรียบร้อยแล้วหันมาบอกนานาโกะงั้นโคบายาชิคุงบายนะพรุ่งนี้เจอกันนานาโกะบอกลาเช่นกันทั้งคู่บอกลาเพื่อนสาวจึงเดินออกจากบ้านของซึกิซาวะไปริวอิจิมีท่าทีเหนื่อยหอบเล็กน้อยเพราะเขารีบตรงดิ่งออกจากบ้านมารับยูเอะทันทีหลังได้รับโทรศัพท์จากซึกิซาวะนานาโกะในใจอดเป็นห่วงไม่ได้เพิ่งย้ายมาก็ไปอยู่บ้านผู้หญิงอื่นแล้วเขากลัวว่ายูเอะกับนานาโกะอาจจะมีใจให้กันแต่พอตั้งสติดีๆเหตุผลของนานาโกะเองก็แสดงชัดเจนถึงความบริสุทธิ์ใจเป็นการช่วยเหลือโดยไม่มีเรื่องของความรู้สึกรักของพวกหนุ่มสาวยูเอะก็ไม่ได้แสดงท่าทีสนใจนานาโกะเขาดูเป็นกันเองเรียบง่ายและบริสุทธิ์ใจกับทุกการกระทำของตนเอง
คงมีเพียงริวอิจิที่คิดมากไปเองคนเดียวนายหลงทางยังไงกันนะยูจังริวอิจิบ่นขึ้นมาหลังพวกเขาเมื่อเดินออกมาไม่นานยูเอะยิ้มเล็กน้อยจะเล่าเรื่องก็คงยาวไปจริงๆขอโทษนะริวจังพอดีเกิดเรื่องกระทันหันยูเอะยิ้มแย่ๆเพราะไม่รู้จะพูดอธิบายแบบไหนให้ริวอิจิฟังงั้นหรือแล้วเรื่องนั้นนะว่าไงบ้างเรื่องไหนก็ไอเสียงกระดิ่งกับกลิ่นสาบสัตว์นั้นไงจู่ๆริวอิจิก็ถามถึงเรื่องนี้เขายิ้มขึ้นมาเรื่องนี้จบลงด้วยดีแล้วเรื่องนั้นนะไม่มีแล้วล่ะผมกับคุณสึกิซาวะได้ช่วยกันแก้ไขไปแล้วเขาบอกตามตรงเรื่องนี้เกี่ยวพันกับเด็กสาวด้วยทำให้พวกเขาทั้งสองเข้าไปพัวพันโดยบังเอิญหรืออาจจะเรียกว่าเพราะชะตานำพามากกว่าอย่างไรพอดีคุณสึกิซาวะไปช่วยแมวจรจัดตัวหนึ่งที่ตายข้างทางไว้แล้วฝังแล้วเก็บปลอกคอแมวมาด้วยทำให้วิญญาณแมวตามติดเธอเหมือนอยากจะสื่อสารแต่ทำไม่ได้แล้วฉันเข้าไปในส่วนนั้นแมวจึงพยายามขอความช่วยเหลือแต่เพราะพลังงานน้อยเกินไปแล้วหลังเลิกเรียนฉันก็เดินหลงทางมาเจอคุณสึกิซาวะอาจเพราะแมวตัวนั้นตั้งใจพาผมมาก็เป็นได้ทำให้แก้ไขแล้วนำปลอกคอไปคืนเจ้าของตัวจริงพอฟังมาขนาดนี้แล้วริวอิจินี่สีหน้าเป็นห่วงมากกว่าเก่ารู้สึกปล่อยให้ยูเอะกลับบ้านลำพังไม่ได้อีกแล้วหากเจอเรื่องแบบนี้อีกหลงทางไปแล้วใครจะช่วยได้เขาดึงยูเอะเข้ามากอดเอาดื้อๆทำเอายูเอะยืนอึ้งไปทำตัวไม่ถูกนายเป็นอะไรไปนะริวจังฉันรู้สึกเป็นห่วงนายอยากจะกอดนายเพราะรู้สึกว่ามันจะทำให้ฉันสบายใจยูเอะหัวเราะเมื่อได้ยินที่อีกฝ่ายอะไรชวนขบขันจักกะจี้แบบนี้แต่สีหน้ายูเอะก็ฉายแววดีอกดีใจเพียงแค่ริวอิจิมองไม่เห็นเท่านั้นมุกตลกของนายหรือริวจังอดแซวไม่ได้ยูเอะยกมือขึ้นตบแผ่นหลังของคนตัวโตกว่าเขาเราให้กำลังใจเด็กน้อยริวอิจิเบ้ริมฝีปากเมื่อถูกยูเอะปลอบเหมือนตัวเองเป็นเด็กน้อยใครว่าฉันพูดจริงๆต่างหากงั้นเหรอแต่แบบนี้ก็อุ่นดีนะยูเอะกอดตอบเขาแค่รู้สึกแปลกๆกับการกระทำของอีกฝ่ายแต่ผู้ชายสองคนมายืนกอดกันกลางถนนมันก็ออกจะน่าอายอยู่บ้างแต่เขารู้สึกจิตใจสงบลงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนริวอิจิกอดแน่นขึ้นอีกจนยูเอะเริ่มอึดอัดริวจังฉันหายใจไม่ออกนะขอโทษนะยูเอะถอนหายใจเบาๆเมื่ออ้อมแขนของริวอิจิคลายออกส่วนเขาคลายมือเช่นกันแต่ต้องขมวดคิ้วที่อีกฝ่ายก็ยังไม่ปล่อยมือแต่ถ้านายกอดผมอยู่อย่างนี้แล้วเมื่อไรผมจะกลับถึงบ้านล่ะริวอิจิสะดุ้งรู้ว่าตัวเองยังไม่คลายอ้อมแขนจึงพลักตัวออกทันทีด้วยท่าทางเก้อเขินขอโทษนะลืมไปเลยว่าจะต้องไปส่งนายยูเอะคลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยนทั้งคู่ต่างมองหน้ากันก่อนหัวเราะออกมากลบความรู้สึกแปลกประหลาดนั้นเอาไว้ก่อนจะเลือกเดินจับมือกันเดินกลับบ้านท่ามกลางความมืดของราตรีแม้ยาวราตรีจะเริ่มมาเยือนแสงไฟจากเสาไฟฟ้าสว่างไสวแต่ยังมีเพียงบางจุดของเมืองที่ยังคงแผ่ขยายเงามืดชวนให้รู้สึกดำดิ่งถึงเวลาที่แตกต่างออกไปสายตาที่เยือกเย็นของชายหนุ่มร่างสูงยังคงทอดสายตามองคนทั้งคู่อยู่ไกลๆแม้ว่าระยะสายตาของคนปกติจะมองไกลขนาดนี้ย่อมมองไม่เห็นอย่างแน่นอนแต่ตัวตนในเงามืดดวงตากับมองเห็นคนผู้หนึ่งอย่างชัดเจนก่อนที่คนจะกลืนหายไปในเงามืดอีกครั้งจบตอนที่ 2เจอคำผิดเยอะมากแก้ไขให้มันผิดน้อยที่สุด AI อ่านออกเสียงไม่ถูกเองก็มีตอนนี้อย่าเพิ่งเกลียดริวอิจิกันนะคะที่โลเลการคบกันของริวอิจิกับซากุระพวกเขาไม่ได้รักกันลึกซึ้งอะไรหรอกค่ะแค่คบกันเพราะริวอิจิเขาฮอตรักวัยรุ่นถ้าไม่ลึกซึ้งก็อยู่ไม่นานในอนาคตพวกเขาเลิกลากันด้วยดีตัวเอกอีก2 คนยังไม่โผล่นะคะเรื่องนี้จิ้นได้หลายคู่ค่ะเพราะตัวเอกหลักคือยูเอะ